4สัญญาณเตือนระดับน้ำมันเชื้อเพลิงหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะสัญญาณจะเตือนเมื่อปริมาณระดับน้ำมันของเราเหลือน้อยนะคะจากลักษณะจะแจ้งเตือนสามารถขับรถได้อีก45กิโลถึง60กิโลนั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขึ้นอยู่กับการขับขี่ความเร็วและก็น้ำหนักของสัมภาระของผู้บรรทุกค่ะ5สัญญาณไฟนะคะระบบการทำงานของ Immobilizer นะคะหน้าตาน้องจะเป็นแบบนี้นั่นเองสัญญาณไฟจะแสดงการกระพริบนะคะลูกค้าตัวนี้ถ้าเราจอดรถไว้ครบ48ชั่วโมงนะคะมันก็จะดับลงตัวนี้จะเป็นระบบแบบปกตินะคะ6นะคะจะเป็นสัญญาณของไฟสูงนะคะหน้าตาน้องจะเป็นแบบนี้จะแสดงผลเมื่อเราเปิดไฟสูงและไฟต่ำนะคะและถ้าเราปิดลงมันก็จะดับไปและข้อสุดท้ายนะคะข้อที่7นั่นเองเป็นสัญญาณเตือนของไฟเลี้ยวจะแสดงผลเมื่อเราเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายหรือไฟเลี้ยวขวาแล้วมันก็จะดับลงเมื่อเราปิดสวิตช์นั่นเองค่ะ